เมื่อวันที่ 5 มิถุนายนนะครับเวลา 16 นาฬิกานะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีบัญชาให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมนะครับและคณะได้เดินทางไปพบปะกับท่านรองนายกรัฐมนตรีกัมพูชานะครับพลเอกเตียเซียฮานะครับที่อรัญญประเทศนะครับมิได้เดินทางข้ามไปฝั่งกัมพูชานะครับเพราะว่าสื่อบางสำนักได้ออกข่าวว่านะครับข้ามไปฝั่งกัมพูชานะเป็นการพบปะที่อรัญญประเทศนะครับในวันนั้นนะในข้อเสนอของท่านรองนายกตีภูมิธรรมเนี่ยนะครับเราได้ชี้ให้ทางฝ่ายกัมพูชาได้เห็นว่านะครับมันมีประเด็นสำคัญอยู่2ประเด็นนะครับประเด็นที่1ก็คือการที่มีกำลังเผชิญหน้ากันอยู่ที่ช่องบกนะครับหรือบริเวณต้นพญาสัตบันเนี่ยนะครับอันนั้นคือกรณี1นะครับกำลังเผชิญหน้ากันนะครับซึ่งเราห่วงใยว่ากำลังทหารที่มีอาวุธเนี่ยเผชิญหน้ากันนะครับมีความเสี่ยงที่จะปะทะกันได้นะครับตรงนั้นนะครับเราขอว่านะครับในส่วนของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของทั้ง2ฝ่ายนะครับเราขอไปว่านะครับขอให้ปรับกำลังนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้านะครับได้เสนอไปนะครับอันนี้คือสื่อมวลชนทุกท่านทราบดีใช่ไหมครับนั่นคือวันที่5พอวันที่6นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีบัญชาให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยนะครับจัดการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติเพื่อให้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องได้ไม่มีส่วนร่วมในการพิจารณาร่วมกันว่าแนวทางปฏิบัติขั้นต่อไปจะทำอย่างไรซึ่งในวันนั้นนะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้มาร่วมประชุมด้วยซึ่งพี่น้องสื่อมวลชนก็ได้รับทราบนะครับวันนั้นที่มีการแถลงข่าวหน้าสมช.นะครับนั่นคือการประชุมในที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติในวันนั้นนะครับทางกองทัพนะครับและสมช.ได้เสนอขอให้มีการปิดด่านบางจุดนะครับทำให้พี่น้องสื่อมวลชนที่ทราบข่าวล่วงหน้าหรือพี่น้องประชาชนที่ทราบข่าวล่วงหน้าก็คาดว่าจะมีการปิดจุดผ่านแดนทำให้มีการพูดถึงประเด็นปิดจุดผ่านแดนนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วอยากจะกราบเรียนว่านะครับในที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติมองเห็นว่านะครับการเพิ่มมาตรการควบคุมมีความสำคัญจำเป็นต้องมีการเพิ่มมาตรการควบคุมเพราะว่าการที่ทางฝ่ายทหารกัมพูชาเนี่ยเคลื่อนย้ายกำลังมาบริเวณแนวชายแดนเนี่ยมันมีความสุ่มเสี่ยงนะครับที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นซึ่งจะทำให้พี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนเดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลมีความห่วงใยผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนแต่ขณะเดียวกันนะครับรัฐบาลก็มีความห่วงใยว่าพี่น้องประชาชนที่ประกอบอาชีพโดยสุจริตเช่นนะครับการค้าขายตามแนวชายแดนการใช้แรงงานหรือว่าการรักษาพยาบาลการเดินทางมาเรียนในพื้นที่ประเทศไทยนะครับหรือภารกิจอื่นๆที่จำเป็นนะครับจึงยังไม่ใช้มาตรการปิดจุดผ่านแดนนะครับให้ใช้เป็นในวันนั้นที่ประชุมได้แบ่งขั้นตอนไป4ขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่1ก็คือนะครับการจำกัดการเข้าออกของบุคคลนะครับได้แก่คนที่เข้าออกได้นะครับได้ขั้นที่1นะครับคนที่เข้าออกได้แก่ค้าขายตามแนวชายแดนแรงงานนะครับการศึกษาการปฐมพยาบาลหรือว่าประเด็นอื่นๆทางด้านมนุษยธรรมนะครับตรงนี้นะครับเราให้สามารถเข้าออกได้ขั้นที่2นะถ้ายกระดับขั้นที่2นะครับก็คือการจำกัดเวลาเช่นผมยกตัวอย่างนะครับที่บริเวณด่านปอยเป็ดเนี่ยเดิมเคยเปิดตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึงเวลา 22 นาฬิกานะครับปัจจุบันก็ปรับลดลงนะครับเป็นเวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกาในขณะเดียวกันนะครับพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนทั้ง2ประเทศนะครับในส่วนที่ทำมาค้าขายก็ยังสามารถดำเนินการได้ส่วนขั้นตอนที่3ถ้ามีการจำเป็นต้องยกระดับขึ้นไปอีกก็อาจจะปิดจุดผ่านแดนบางจุดนะครับขั้นตอนที่4คือปิดตลอดแนวนะครับตั้งแต่อุบลนะครับบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์สระแก้วจันทบุรีตราดนะครับอันนี้ถ้ามีความจำเป็นขั้นสูงสุดแต่ในที่ประชุมเนี่ยบอกว่านะครับให้ความเห็นชอบให้ความเห็นชอบทั้ง4ขั้นตอนนะครับแต่ให้แนวทางไว้ว่าอย่างไรก็ตามนะครับขอกรุณากระทรวงกลาโหมโดยกองทัพเนี่ยก่อนการดำเนินการเนี่ยขอให้หารือทางรัฐบาลด้วยนะครับเพื่อรัฐบาลจะได้ดูแนวทางที่เกี่ยวข้องของส่วนราชการอื่นที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงต่างประเทศหรือกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับในเย็นวันที่6ได้มีเพจของกระทรวงกลาโหมกัมพูชาซึ่งเป็นเพจเป็นทางการที่ท่านสื่อมวลชนทราบดีที่เพจของกระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกมาว่านะครับกัมพูชานะครับจะไม่ถอนกำลังออกจาก
ตามที่กระทรวงกลาโหมไทยเสนอไปนั่นคือแสดงว่าทางสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือทางรัฐบาลมองเห็นว่าแสดงว่าไม่มีความคืบหน้านะครับเพราะฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีเลยสั่งการนะครับว่าให้ดำเนินการยกระดับขึ้นมาได้นะครับตามที่สภาความมั่นคงเห็นชอบนะครับก็คือทางกองทัพก็ขออนุมัติว่าขอยกระดับไปขั้น1ขั้น2เวลาเดียวกันเลยนะครับนั่นจึงเกิดที่มาว่าทำไมวันที่7ถึงเกิดการจำกัดนะครับบุคคลเข้าออกตามแนวชายแดนขณะเดียวกันมีการจำกัดเวลาด้วยนะครับดังนั้นในวันเสาร์ที่7เนี่ยเราได้ดำเนินการออกมาตรการดำเนินการตามมาตรการควบคุมขั้นที่1และขั้นที่2นะครับซึ่งยังไม่มีการปิดจุดผ่านแดนการที่บางจุดมีการปิดจุดผ่านแดนนั้นคือตามช่องทางธรรมชาตินะครับช่องทางธรรมชาติซึ่งในห่วงเวลาที่ผ่านมานะครับสื่อมวลชนทุกท่านคงทราบดีนะครับว่าเรามีโครงการ Seal Stop Safe นะครับในการปราบปรามยาเสพติดนะครับแล้วก็โครงการที่มีการดำเนินการเกี่ยวเรื่องจัดการเรื่องขบวนการแก๊งคอร์เซนเตอร์นะครับช่องทางธรรมชาติบางจุดเนี่ยได้ปิดไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจึงมีคำพูดที่ว่าทำไมช่องตรงนั้นปิดนะครับได้ปิดตามที่ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับก็คุยกันแต่ในวันนั้นวันเช้าวันที่8นะครับได้มีการติดต่อผ่านผู้ช่วยทูตทหารมายังท่านผู้จัดการบกว่านะครับตอบรับนะครับในการที่จะนะครับปรับกำลังนะครับในพื้นที่เผชิญหน้าและประการที่2นะครับทางกัมพูชาเสนอมาว่าอยากให้รัฐบาลทั้ง2ฝ่ายเนี่ยเชิญชวนพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนหรือว่านักวิชาการหรือว่านักการอาหารอะไรทั้งหลายนะครับพยายามลดข้อเสนอข้อมูลข่าวสารในการที่ทำให้ประชาชนทั้งสองชาติเนี่ยเกลียดชังซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ตอบรับไปเพราะนั้นในช่วงเช้าที่ทางฝ่ายกัมพูชาติดต่อผ่านผู้จัดการบกมาเวลาประมาณ8 นาฬิกานะครับเวลา10 นาฬิกานะครับทางฝ่ายผบ.หน่วยในพื้นที่ตรงข้ามกองกำลังสุรารีนะครับได้ติดต่อมายังทางกองกำลังสุรานารีนะครับขอนะครับเข้ามาตรวจพื้นที่เพื่อพิจารณาในเรื่องการปรับกำลังนะครับซึ่งทางฝ่ายกองกำลังสุรานารีได้รายงานนะครับและก็กองทัพภาค2ได้กำหนดเพิ่มเติมไปว่าถ้ามีการปรับกำลังออกไปขอให้กลบนะครับขอให้กลบครูติดต่อหรือที่เรียกว่าครูเลตนั้นด้วยนะครับซึ่งได้รับการตอบรับจากทางฝ่ายทหารกัมพูชาเป็นอย่างดีนะครับเป็นการพูดคุยกันฉันมิตรนะครับอย่างสันตินะครับขณะนี้นะครับรัฐบาลได้พิจารณาแล้วนะครับขอให้ยังดำรงมาตรการควบคุมต่างๆอยู่ต่อไปนะครับเพื่อประเมินว่าสถานการณ์จะเป็นไปในทิศทางใดนะถึงแม้ปัจจุบันจะดีขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่เราก็จะดูต่อไปถามสื่อบางท่านถามว่าแล้วถึงวันที่14ใช่หรือไม่ใช่นะครับคือขึ้นอยู่กับการประเมินสถานการณ์นะครับอาจจะเร็วกว่านั้นอาจจะช้ากว่านั้นนะครับสภาความมั่นคงแห่งชาติจะประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะดูท่าทีของทางฝ่ายกัมพูชานะครับซึ่งฝ่ายไทยเนี่ยเน้นแนวทางสันติอยู่แล้วเน้นการพูดคุยเน้นแนวทางสันตินะครับในการใช้กลไก JBC แต่เราก็จะดูท่าทีของกัมพูชาว่าพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นหรือไม่ถ้ามีแนวโน้มในการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นก็เราก็จะมาพิจารณาในมาตรการควบคุมตามแนวชายแดนอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งนี้นะครับผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับกราบเรียนสื่อมวลชนทุกท่านว่าทั้งนี้รัฐบาลมองในแง่ผลกระทบในเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับมาตรการตรงนี้ไม่ใช่เป็นมาตรการที่จะไปกดดันอะไรทั้งสิ้นนะครับเราห่วงพี่น้องประชาชนนะครับว่าถ้ากำลังเผชิญหน้าอยู่อย่างนี้นะครับถึงแม้จะส่วนที่เผชิญหน้ากันใกล้ๆเนี่ยได้ปรับกำลังออกไปแล้วแต่ยังมีกำลังอีกส่วนที่2นะครับระลอก2ที่ต่างฝ่ายต่างยังวางกำลังอยู่ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่มีความละเอียดอ่อนเพราะฉะนั้นเราห่วงใยพี่น้องประชาชนหรือเราจึงขอคงมาตรการนี้ต่อไปอันนี้จึงกลับเรียนให้พี่น้องประชาชนแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนในห้องนี้ได้รับทราบครับ